ต่อนะครับช่วงนี้มาดูเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชากันหน่อยนะครับแต่ว่าเรื่องแรกนี้เป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องแล้วกันนะอาจจะไม่ใช่เรื่องสถานการณ์โดยตรงนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงในการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่กริปเพนจำนวน4ลำแรกนะครับจากแผนที่มีการจัดซื้อทั้งหมดเนี่ย12ลำโดยสวีเดนมีแผนการจัดส่งเครื่องบินให้ไทยได้ตั้งแต่ปี2572หลังจากนั้นก็จะส่งปีละ2ลำครับเมื่อวานนี้ที่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนนะครับนายมาริส เสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายพอล จอห์นสันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสวีเดนทั้งคู่ก็ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงในการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่กริปเพนระหว่างไทยกับสวีเดนนะครับระยะที่1วงเงิน 19,500 ล้านบาทโดยมีพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นผู้ลงนามร่วมกับผู้อำนวยการใหญ่ของ FMV ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาลสวีเดนที่รับผิดชอบการจัดซื้อจัดจ้างและจัดหายุทโธปกรณ์ด้านการป้องกันประเทศให้กับกองทัพสวีเดนซึ่งการลงนามในครั้งนี้เป็นการลงนามในสัญญาจัดซื้อระยะที่1จำนวน4ลำแรกนะครับจากแผนจัดซื้อทั้งหมดเนี่ย12ลำหรือว่า1ฝูงบินซึ่งเป็นการจัดซื้อทดแทนเครื่องบินขับไล่ F-16 เนื่องจากบรรจุประจำการมานานกว่า 37 ปีแล้วสำหรับ F-16 นะครับโดยทางสวีเดนมีแผนการจัดส่งเครื่องบินให้ไทยในปี 2572 เป็น2ลำแรกครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ระบุว่าข้อตกลงครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะเสริมสร้างเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพแต่ว่ายังเป็นหมุดหมายสำคัญในการผลักดันอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอย่างเป็นรูปธรรมตามนโยบายของรัฐบาลและยังช่วยสร้างความมั่นใจให้กับสวีเดนและประชาคมโลกภายหลังจากสถานการณ์ปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาก็ย้ำว่าไทยเองเนี่ยไม่มีแนวคิดที่จะใช้อาวุธเพื่อรุกรานประเทศเพื่อนบ้านนะครับแต่ว่ากองทัพไทยจะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและการปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดครับการปฏิบัติการของกองทัพอากาศเนี่ยไม่ได้รุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ของกัมพูชาแต่อย่างใดทั้งสิ้นแต่เทคโนโลยีแล้วก็ความprecision หรือความแม่นยำของการใช้อาวุธของกองทัพอากาศเนี่ยเป็นการปฏิบัติการทางทหารที่มีศักยภาพมากนะครับสามารถกำหนดจุดแสดงความแม่นยำทำให้เราสามารถที่จะdisable military capability ของกัมพูชาเปรียบเทียบกับสิ่งที่กัมพูชาใช้อาวุธกับเรานะครับเห็นได้ชัดเจนว่าการใช้อาวุธของกัมพูชามุ่งเน้นไปในเรื่องของการรุกรานแล้วก็โจมตีเป้าหมายทางพลเรือนซึ่งตรงกันข้ามกับมาตรการทางทหารของเราเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านได้มั่นใจว่าความร่วมมือกับระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลสวีเดนในครั้งนี้ในเรื่องของการซื้อขายอาวุธนะครับจะเป็นเขี้ยวเล็บของประเทศไทยและขอให้มั่นใจได้ว่ามาตรการทางทหารของประเทศไทยสอดคล้องกับหลักการของกฎหมายระหว่างประเทศ United Nations Charter และที่สำคัญที่สุดเรา exercise self defense นะครับหรือเป็นมาตรการที่ป้องกันตนเองไม่มีการรุกรานประเทศอื่นประเทศใดอย่างแน่นอนself defense นะครับก็คือการปกป้องตนเองแล้วก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีย้ำว่าในการใช้เครื่องบินขับไล่กริปเพนในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกของการที่เครื่องบินกริปเพนเนี่ยออกสู่สมรภูมิสนามรบจริงด้วยก็เป็นการสร้างความมั่นใจเป็นการตอกย้ำในศักยภาพแสนยานุภาพของกองทัพไทยนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยังย้ำด้วยนะครับว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่รักสันติเช่นเดียวกับสวีเดนและก็สหภาพยุโรปแต่การมีศักยภาพในการป้องกันตนเองก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งการซื้อขายเครื่องบินกริปเพนในครั้งนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ไทยร่วมมือกับนานาประเทศที่รักสันติเพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการใช้อาวุธเพื่อปกป้องตนเองอย่างมีคุณภาพซึ่งจะทำให้ประเทศไทยได้รับการยอมรับในระดับประชาคมโลกมากยิ่งขึ้นครับคุณอายคุณผู้ชมคะนึกถึงท่อนเพลงของเพลงชาติไทยที่บอกว่าไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่นะคะคืออย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าประเทศไทยเนี่ยรักสันติรักสงบนะแต่ว่าการซื้อเครื่องบินขับไล่เพิ่มเติมเนี่ยก็เป็นการแสดงออกถึงสัญญานุภาพของกองทัพนั่นเองเป็นการแสดงถึงศักยภาพในการปกป้องตนเองของประเทศไทยนะคะ